เอาละค่ะเริ่มคำถามแรกอาจารย์อยากจะถามว่าในบรรดาอัครทูต12 คนของพระเยซูเนี่ย Of course, Judas died. มีใครบ้างที่จริงๆแล้วสุดท้ายได้มาเป็นผู้นำจริงๆโอเคไม่นับยูดาสอิสคาริโอตเพราะตายไปแล้วเหลือใครบ้างที่เป็นผู้นำปีเตอร์ Peter. จอห์น Then มีใครอีกคะเจมส์ James was. Okay. Now history tells us that all of them who lived after Judas died, all of them were leaders. ก็ในประวัติศาสตร์ได้บอกเราว่าทุกคนเลยที่เหลืออยู่เพราะว่ายูดาสตายไปแล้วหนึ่งเนาะทุกคนที่เหลือทีหลังก็ได้เป็นผู้นำทุกคน And that tells me something very important. และนั่นทำให้อาจารย์รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างสำคัญมาก That discipleship is the process by which leaders are made. สำคัญก็เพราะว่ากระบวนการการสร้างสาวกคือกระบวนการสร้างผู้นำ So the end result of discipleship is producing leaders. เพราะฉะนั้นผลที่ได้สุดท้ายที่เราต้องการจากกระบวนการสร้างสาวกคือเราต้องการผู้นำ So that means good leaders were discipled people. เพราะฉะนั้นผู้นำที่ดีก็ต้องสร้างผู้อื่นให้เป็นสาวก And all discipleship ends with producing leaders. และกระบวนการการสร้างสาวกทุกครั้งก็จะจบด้วยการที่เรามีผู้นำขึ้นมา So when Jesus discipled people, เพราะฉะนั้นเวลาที่พระเยซูสร้างคนอื่นให้เป็นสาวก he discipled them to become leaders. พระองค์ทรงสร้างให้พวกเขาได้เป็นผู้นำด้วย Now, I was at a workshop once with pastors in India. มีครั้งหนึ่งอาจารย์ได้ไปอยู่ในเวิร์กช็อปกับพวกศิษยาภิบาลที่ประเทศอินเดีย And I asked them as to how big their congregation was. แล้วอาจารย์ก็เริ่มถามว่าศิษยาภิบาลแต่ละท่านในที่ประชุมของสมาชิกโบสถ์ท่านให And ญ่แค่ไห also น to tell me how many leaders they had. แล้วก็ถามด้วยว่าแล้วในโบสถ์ท่านเนี่ยมีผู้นำกี่คน Now, each of those pastors had different sizes of congregation. แล้วก็ศิษยาภิบาลที่มาประชุมในเวิร์กช็อปครั้งนั้นก็แน่นอนว่ามีจากโบสถ์เล็กบ้างโบสถ์ใหญ่บ้างแตก And ต่าง they กัน had leaders in proportion to the congregation. แล้วเขาก็มีผู้นำตามสัดส่วนของ So ที่ป they ระชุม had 10 leaders if they had a church of nearly 100 people. เพราะฉะนั้นถ้าโบสถ์ประมาณสัก100 คนก็จะมีผู้นำ10 คน And I asked them another question. แล้วอาจารย์ก็เลยถามศิษยาภิบาลเหล่านั้นคำถามอีกคำถามหนึ่ง How do they see the future of their church? ถามว่าท่านมองอนาคตของคริสตจักรท่านว่าไงหรอ Let's say 10 years from then. เอาสัก10 ปีข้างหน้าคริสตจักรท่านจะเป็นอย่าง And ไร they all told me they want their churches to grow bigger. แล้วทุกคนก็พูดหมดก็แน่นอนละอีก10 ปีคริสตจักรเราก็ต้องเติบโต มากขึ้น Then I asked them also, how many leaders do you see 10 years from now? ก็เลยถามอีกคำถามหนึ่งแล้ว10 ปีข้างหน้าจะมีผู้นำกี่คน And leaders also in proportion were supposed to be higher, a higher number than what they have at present. แล้วก็ทุกคนก็พูดตรงกันหมดก็คือแน่นอนว่ามีมากกว่าปีนี้10 ปีข้างหน้าผู้นำต้องเยอะกว่าปีนี้ If they had a congregation of 150 people and 10 leaders, 10 years from now they wanted to have a congregation of let's say 1,000 people and 100 leaders. เพราะฉะนั้นจากโบสถ์เล็กๆ150 คนมีผู้นำสัก10 คนอาจารย์ศิษยาภิบาลก็ตอบว่าอีกสัก10 ปีก็น่าจะมีโบสถ์ที่แบบ1,000 คนแล้วผู้นำสัก100 คน Which sounded good. ก็ฟังดูดีนะ Then I asked them a question, how many children they had? ถามอีกคำถามหนึ่งถ้าศิษยาภิบาลไม่ทราบท่านมีลูกกี่คน In that group, most of them were married. ก็เพราะว่าศิษยาภิบาลในกลุ่มที่วันนั้นเวิร์กช็อปกันเนี่ย And หลายคน some แต่งงานแล้ว had 2 children and somebody maximum had 5 children. บางคนก็มีลูก2 คนบ้างอย่างมากสุดก็มี5 คน I asked them a question, how many of your children do you want to be leaders? อาจารย์ก็เลยถามศิษยาภิบาลบอกแล้วลูกที่ท่านมีอยู่เนี่ยอยากให้เขาเป็นผู้นำกี่คน Even the one who had 5 children, he wanted all his children to be leaders. แม้แต่ศิษยาภิบาลที่มีลูก5 คนพ่อที่เป็นศิษยาภิบาลผู้นี้ก็บอกว่าลูกทั้ง5 คนต้องเป็นผู้นำ And the one who had 2 children ผู้ที่มีลูก2 คน wanted both the children to be leaders. เขาก็ต้องการให้ทั้ง2 คนของลูกของเขาเป็นผู้นำ I'm sure if there was somebody who had 10 children, อาจารย์มั่นใจมากเลยถ้าเขาตอบ they ว่า would เขา have มีลูก wanted 10 คน all the 10 children to เขา be ก็ต้องการให้ leaders. ลูกทั้ง10 คนของเขาเป็นผู้นำ And I found that very interesting. อาจารย์รู้สึกว่าบางอย่างมันน่าสนใจมากเลย It doesn't matter how many children you have, ไม่เกี่ยวเลยว่าคุณจะมีลูกกี่คน but you want all of them to be leaders. คุณต้องการให้ลูกของคุณทุกคนเป็นผู้นำ But in your church, แต่พอมาถึงคริสตจักร you want proportional leaders. คุณกลับต้องการให้มีผู้นำจำนวนหนึ่งเท่านั้น None of the pastors told me that in 10 years' time we want a congregation of 1,000 people and we want 1,000 leaders. ไม่มีอาจารย์ศิษยาภิบาลท่านใดเลยที่ตอบว่า10 ปีนับจากนี้เราต้องการที่ประชุมใหญ่ขนาด1,000 คนแล้วก็มีผู้นำทั้ง 1,000 คนนั้น When it is your own, you want 100% leaders. When it is an organization, you want proportional leaders.
กลายเป็นว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของเราเองเป็นลูกของเราเราต้องการเลย100%ให้เป็นผู้นำหมดเลยแต่ทำไมพอเป็นสถาบันหรือว่าเป็นคริสตจักรเรากลับบอกว่าก็ตามสัดส่วนก็พอ But when Jesus called disciples, เพราะว่าเวลาพระเยซูเรียกสาวกของพระองค์ he มา expected all of them to be leaders พระองค์คาดหวังให้ทุกคนเป็นผู้นำ because he called them to be salt and light. เพราะพระองค์ทรงเรียกเขาให้มาเป็นเกลือและแสงสว่าง And if you remember what I told you first day and second day, แล้วถ้าเกิดยังจำได้เนาะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไปเมื่อวันแรกกับวันที่สอง that leadership is about influence. การเป็นผู้นำคือการส่งอิทธิ And พ if ล leadership is about influence, แล้วผู้นำก็เป็นเรื่องของอิทธิพล we are discipling people so that they can influence others. เราสร้างคนอื่นให้เป็นสาวกเพื่อเขาจะได้ไปส่งอิทธิพลให้กับคนอื่น Now leadership is not about position. แล้วผู้นำแน่นอนว่าไม่เกี่ยวกับตำแหน่ง Now you don't need a position in order to influence anybody. เราไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งที่จะมีอิทธิพลต่อใคร And you can influence without a position. แล้วเราสามารถมีอิทธิพลกับคนอื่นได้โดยไม่ต้องมีตำแหน่งก็ได้ Now can you think of anyone in your Thai history who had no position and who was an influence? เอาละค่ะคำถามยากซะแล้วคิดถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา มีใครบ้างที่ไม่มีตำแหน่งเลยแต่มีอิทธิพลสูงมาก without the title but a lot And of influence. without a title, without a position. เอาละค่ะขอคำตอบหน่อยค่ะใน For ประวัติศาสต instance, ร์ in ชาติไทย India เช่นถ้าประวัติอินเดียเนี่ย Mother Teresa didn't have any title, แม่ชีเทเรซาไม่เคยมีตำแหน่งอะไรเลย but she was an influence in the nation. แต่มีอิทธิพลทรงอิทธิพล และมีอิทธิพลเหนือประเทศชาติของเขาอย่างมาก Can you think of anyone in your culture? ขอตัวอย่างจากประเทศไทยหน่อยค่ะ ได้ยินเสียงซุบซิบซุบซิบขอสักคนหนึ่งที่ไม่มีตำแหน่ง แต่มีอิทธิพลเยอะมาก มีไหมคะ โอ้ยต้องมีนะประเทศไทยเราทั้งประเทศเนาะ Nobody? เป็นใครนะคะขอชื่ออีกทีนึงหนานชัยอ๋อค่ะโอเคหนานชัยใช่ไหมคะใช่นานมาก there's one person called หนานชัยคำน้อยสุริยะเขาสำคัญยังไงคะอธิบายให้อาจารย์ฟังหน่อยคนที่เอ่ยชื่อมา เป็นผู้เชื่อรุ่นแรกครับในภาคเหนือ He's the first believer of the northern region of Thailand. He sacrificed his life when the rulers of Chiang Mai killed him, and he still insists on following God. So that's why he got killed. Okay, very good. And I know maybe you've never thought of it earlier, but you'll find there are a lot of people who have played a role of influence without a position, title. ก็ในเมื่อใช้เวลาตอบกันนานนะก็เลยเข้าใจว่าคงไม่ได้คิดเรื่องนี้กันมาก่อนแต่แน่นอนทุกคนรู้ว่ามีหลายคนเลยที่ไม่มีตำแหน่งแต่มีอิทธิพลมาก Now one group of people who definitely can influence are those who are the writers. ก็อย่างน้อยๆมีกลุ่มคนหนึ่งแหละที่แน่นอนว่ามีอิทธิพลกับคนอื่น There was a อย่างแน่นอน brilliant, ก็คือผู้เขียนนักเขียน many years ago there was a very good book written on leading. หลายปีที่ผ่านมาเนาะก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนเรื่องการนำดี The มาก author of the book was Howard Gardner. ผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนั้นคือ Howard Gardner And what he did was he did a study of different kinds of leaders. แล้วก็เขาเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขามีการศึกษาถึงรูปแบบการเป็นผู้นำต่างๆกัน And he said leaders can be categorized into 3 groups. แล้ว Howard ก็สรุปว่าผู้นำเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ประเภท He said the first group are those who lead by mind, the mind. กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่นำโดยใช้ความคิด Now for instance, Socrates เช่นโสคราติส is a leader who influenced through mind. โสคราติสเป็นผู้นำที่นำโดยการใช้ความคิดของเขา And there are many great leaders who influence through mind. Einstein influenced through mind. แล้วก็มีผู้นำยิ่งใหญ่อีกหลายคนเลยที่มีอิทธิพลผ่านทางความคิดของเขาเช่นไอน์สไตน์เป็นต้น Now in Thai culture, are there leaders who influence through the mind? ในประเทศไทยมีผู้นำคนไหนไหมคะที่ส่งอิทธิพลผ่านทางความคิดของเขา You must be having people. ก็ต้องแหมเราคนไทยมีเยอะแยะนะก็ต้องตอบกันนิดนึง The former Prime Minister Thaksin Okay. Now he may not have, even before he takes a position,
ก็แน่นอนว่าแม้ว่าเขาต่อก่อนที่เขาจะมีตำแหน่ง There are people who write, who are influencers. ก็มีหลายคนเลยที่เป็นนักเขียนแล้วก็ส่งอิทธิพลให้กับคนอื่น Now, these people don't lead big gatherings. ผู้นำกลุ่มนี้ที่ใช้ความคิดนำเนี่ยเขาจะไม่มานำคนประชุมกันห้องใหญ่ Now, Karl Marx was a leader of influence. ๆ เช่นอีกคนหนึ่งคือคาร์ลมาร์กซ์เขาก็เป็นผู้นำที่ส่ง through อิทธิพล his มาก writing. เขาอิทธิพลของเขาผ่าน Now, ทาง he ตัวหนัง had สือ no ที่เขาเขียน position, เขาไม่เคยมีตำแหน่งเลย but he influenced the writing. แต่เขาเขียนแล้วก็ส่งอิทธิพลผ่านทางข้อเขียนของเขา There are many teachers who are influenced through writing, through their knowledge. แล้วก็มีคุณครูหลายคนเลยที่ส่งอิทธิพลผ่านทางความรู้ที่เขามี Then Howard Gardner says there's a second group of leaders และฮาวเวิร์ดการ์ดิเนอร์ก็บอกว่าแล้วผู้นำกลุ่มที่สอง who ก็ are คือ what he calls movement leaders, เป็นผู้นำที่นำกระบวนการเคลื่อนไหว like Gandhi in India. เช่นการมหาธรรมคานธีในประเทศอินเดีย And he would say there are people like Nelson Mandela in South Africa แล้วอย่างเช่นประเทศแอฟริกาใต้ก็มีเนลสัน มันเดลา or Martin Luther King in US. หรือว่าในอเมริกาก็มีมาร์ติน ลูเทอร์ These คิ were ง movement leaders. กลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มคนที่นำขบวนการการเคลื่อนไหวบางอย่าง And the third group, he said, is an institutional leader. แล้วกลุ่มที่3ก็คือผู้นำของสถาบันต่าง They influence through position. ๆ กลุ่มนี้เป็นคนที่ทรงอิทธิพลผ่านทางตำแหน่งที่เขามี So when we talk about leadership เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงผู้น and you're thinking about emerging leader, ำและเรากำลังคิดถึงผู้นำรุ่นใหม่ you have three varieties of leaders. เรามีผู้นำ3ประเภท So you don't need to be an institutional leader. คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้นำสถาบัน And you don't have to be, always thinking of what position of leadership. และเราก็ไม่จำเป็นต้องคิดว่าเราจะมีตำแหน่งยังไงนะที่จะเป็นผู้น Some of you, God may not call you for a position, ำบางครั้งพระเจ้าอาจจะไม่ได้เรียกเราให้มีตำแหน่งอะไรเลยก็ได้ but God may call you to influence the mind. แต่พระเจ้าอาจจะเรียกเราให้ทรงอิทธิพลด้วย Now, ความ one คิด of ของเรา the great things about movement in mind leaders, those who influence the mind, they stay even after their time is over. สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากเลยสำหรับผู้นำที่ส่งอิทธิพลผ่านทางความคิดของเขาคือความคิดของเขาคงอยู่แม้ว่าตัวเขาตายไปแล้ว Now, Socrates died many centuries ago, อย่างโสเคราติสเนี่ยตายมาเป็นหลายร้อยปีแล้ว and many of the great writers have died. แล้วก็ผู้นักเขียน But ที่มี they ชื่อเสียง still หลายคนก็ influence. ตายไปแล้ว แต่อิทธิพลของเขายังคงอยู่ Karl Marx died, คาร์ลมาร์กซ์ก็ตายไปแล้ว but he still influences many parts where there is Marxism. แต่ก็ยังส่งอิทธิพลอยู่จนปัจจุบันนี้ผ่านทางความคิดของมาร์กซิส Mao Zedong has died, เมาเจ๋อตุงก็ได้เหมือน but ตายแล้วเหมือนกัน his writings are influential. แต่ข้อเขียนของเมาเจ๋อตุงก็ยังมีอิทธิพลอยู่ถึงวัน The นี้ Apostle Paul died, อาจารย์เปาโลได้สิ้นชีวิตไปแล้ว but his writing is influential. แต่ข้อเขียนของอาจารย์เปาโลก็ยังมีอิทธิพลอยู่เช่นกัน You can choose not to be a positional leader. เพราะนั้นเราสามารถเลือกที่จะไม่ใช่ผู้นำตามตำ Some แหน่ง of you may have a skill more for influence through thinking rather than institutional leaders. เพราะเราหลายคนเนี่ยอาจจะมีทักษะมากกว่าที่จะเป็นแค่ผู้นำสถาบันแต่สามารถส่งอิทธิพลในทางความคิดได้ So you may be a writer. เราอาจจะเป็นนักเขียน Don't think of it as non-leadership. อย่าคิดว่านักเขียนไม่ใช่ผู้นำ Is there another field where you can influence without a position? เพราะว่านักเขียนคืออีกกลุ่มหนึ่งเลยที่สามารถส่งอิทธิพลได้โดยที่ไม่ต้องเป็นผู้น In thinking. ำส่งอิทธิพลทางความคิด Can you think of something? มีใครคิดอะไรออกไหมคะว่ามีใครที่เป็นตัวอย่างได้บ้าง ขอดังหน่อยได้ไหมคะว่าไงนะคะข้างหลังเมื่อกี้สรยุทธ์ he's a news anchor Okay. News anchor again can influence, depends on how it is done. ก็ผู้สื่อนักสื่อสาร Very มวลชน important ก็ because แล้วแต่เนาะเขาส่งอิทธิพลได้แต่ต้องดูด้วยเขาส่งอิทธิพลแบบไหน The discussions that we have around news can be an influence. เพราะว่าเวลาที่เขาวิเคราะห์ข่าวให้เราฟังก็เป็นอิทธิพลที่ส่งมาถึงเราเหมือนกัน Now, I don't know, again, I don't know anything about Thai music. I don't know the language. อาจารย์ก็ไม่รู้เนาะไม่รู้จักภาษาไทยแล้วก็ไม่รู้ว่าเพลงไทยเป็นยังไง Now, musicians can be an influence, นักดนตรีก็ส่งอิทธิพลได้ especially words, writers of songs. โดยเฉพาะคนที่เขียนเนื้อเพลง Now, modern day songs, I have no words, but I have got a lot of beat. ก็เพลงสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะคะไม่ค่อยมีคำพูดเท่าไหร่ แต่จะมีจังหวะมีเสีย I ง am เครื่อง not ดนตรีซะ from เยอะ your generation. ก็อาจารย์ก็คนละรุ่นกับพวกเราแล้วเนาะ Now, I am from the 70s, อาจารย์นี่จะเป็นรุ่นประมาณยุค 70 when all the good music was there in English language. ยุค 70 เนี่ยจะเป็นยุคที่เพลงภาษาอังกฤษเนี่ยดีๆ Now, ทั้งนั้นเลย I know a lot about English music. ก็อาจารย์ก็รู้จักเพลงอังกฤษเยอะอยู่ Now, it has a lot of noise and no words nowadays.
รู้สึกหลังๆมาเนี่ยนะไม่มีคนร้องเลยมีแต่เสียงอะไรก็ But ไม่รู้ in my หนวกหู time, แต่ในเวลาของอาจารย์ยุคของอาจาร there ย์ were เนี่ย some very great singers who actually influenced. มีนักร้องหลายคนที่โด่งดังแล้วก็ส่งอิทธิพลจริ During ง my time, America was involved with the Vietnam War. ๆในยุคของอาจารย์เนี่ยอเมริกากำลังทำสงครามเวียดนาม And there was a song called Where Have All the Flowers Gone? Where are all the flowers gone Yeah. แล้วในยุคที่สงครามเวียดนามเนี่ยก็มีเพลง I don't know ห whether นึ่ง you know, there was a song called Blowing in the Wind. เขียนชื่อว่ามีชื่อเพลงเนาะบอกว่าถูกพัดไปในสายลม And หรือดอกไม้หายไปไหนหม that ด song was written mainly to say, where have all our young people gone? แล้วในเพลงนั้นเนี่ยตั้งใจเขียนเลยเพื่อบอกว่าคนรุ่นใหม่หายไปไหนหมด they were lost in the Vietnam War. เพราะตอนนั้นคนรุ่นใหม่คือไปตายที่สงค And ราม then เวี there ยด were นาม songwriters like Bob Dylan แล้วก็ยังมีคนเขียนเพลงชื่อดังคือบ๊อบดีแลน who wrote to provoke people to protest against injustice. เขียนเพลงขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้คนเนี่ยไปต่อต้านความอายุติธรรม Now I don't know whether you have such people in Thai เรามี language. คนแบบนี้ในประเทศไทยไหมคะ yes But in Indian language, not many, because today music has become very commercial. ในประเทศอินเดียเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะปัจจุบันเนี้ยเรื่องเพลงอุตสาหกรรมเพลงเนี่ยกลายไปเป็นเรื่องของการโฆษณา Especially the best music in India will have to do with running around trees. แล้วก็ในประเทศอินเดียหลายครั้งเนี่ยเพลงที่ดีๆทำไมต้องไปวิ่งรอบต้นไม้กันด้วยก็ไม่รู้ It's all about Hindi movies. มันกลายเป็นเรื่องของหนังฮินดีไปหมดเลย The movies no longer provoke thinking. เดี๋ยวนี้ภาพยนตร์อินเดียไม่ได้ช่วยให้เราได้คิดอะไรแล้ว But there are some movie directors who actually make you think. แต่ยังมีนะผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์หลายคนของอินเดียที่พยายามจะช่วยให้เราคิด And so basically you'll find you can be a leader in many fields. เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพูดมาทั้งหมดเพื่อให้เราเข้าใจว่าผู้นำเนี่ยอยู่ตรงไหนก็เป็นผู้นำได้ Because leadership has to do with influence. เพราะว่าผู้นำเกี่ยวข้องกับการส่งอิทธิพล If you feel God is molding you to be a musician, don't think of it as not leadership. เพราะฉะนั้นถ้าพระเจ้ากำลังสร้างคุณปั้นคุณให้เป็นนักดนตรี อย่าคิดว่านั่นไม่ใช่ผู้นำ If you are simply entertaining, you are not a leader. ก็แน่นอนแหละถ้าเป็นนักดนตรีแล้วก็แค่สร้างความรื่นเริงบันเทิงใจนะไม่ใช่ But ผู้ if นำ you แน่ are นอน influencing through music, you are a leader. แต่ถ้าคุณส่งอิทธิพลผ่านเสียงเพลงของคุณได้คุณคือผู้นำ If you're simply writing for the sake of writing, you are not a leader. ถ้าคุณเขียนอะไรขึ้นมาเฉยๆคือขอให้ได้เขียนก็ตามแค่ But ให้ if ได้ you เขียน are writing to make people change, you are a leader. ถ้าขอให้ได้เขียนนั่นก็ไม่ใช่ผู้นำแต่ถ้าเขียนให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นั่นคือผู้นำ If you are a teacher and if you're teaching to influence, you are a leader. ถ้าคุณเป็นคุณครูและคุณเป็นคุณครูที่ส่งอิทธิพลได้คุณก็เป็นผู้นำเช่นกัน But sometimes, is it possible for you to have a position of leadership and not to lead? เดี๋ยวเรามาคิดกันว่าเป็นไปได้ไหมคนบางคนมีตำแหน่งผู้นำแต่ไม่เห็นนำจริงๆเลย What do you think? เป็นไปได้ไหมคะ Yes it's possible Can you be a teacher and not influence? เป็นไปได้ไหมที่คนบางคนเป็นคุณครูแต่ไม่ได้ส่งอิทธิพลอะไรกับนักเรียนเลย What do you think? เป็นไปได้ไหมคะ Yes. So sometimes you may be a director of an organization with no influence at all. เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้เพราะบางคนเนี่ยเป็นถึงผู้อำนวยการองค์การแล้วแต่ก็อาจจะไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับคนอื่นเลย You may be a great organizer. คุณอาจจะเป็นคนที่จัดการทุกอย่างเก่งมาก You can be a great manager of an organization. อาจจะเป็นผู้จัดการขององค์กรที่เยี่ยมยอดที่สุด The tragedy in India โศกนาฏกรรมอย่างหนึ่งในอิน and เดีย the ก็คือว่า tragedy in many parts of the world และเป็นโศกนาฏกรรม is เดียวกับทั่วโลก many ด้วย of the leaders are managers. โศกนาฏกรรมนั้นก็คือผู้นำพวกนี้เป็นแค่ผู้จัดการ Only when you influence, you're a leader. เฉพาะเวลาที่คุณส่งอิทธิพลกับคนอื่น Otherwise, เท่านั้นที่คุณเป็นผู้น you are simply a manager. ำเวลาอื่นที่คุณไม่ได้ส่งอิทธิพลกับคนอื่นคุณเป็นแค่ผู้จัดการสิ่งต่างๆ So ให้เรียบร้อย maybe in this room, เพราะฉะนั้นในห้องนี้ many of you are thinking of leadership as managing. บางทีหลายๆคนอาจจะคิดว่าการเป็นผู้นำคือการบริหารจัดการเท่านั้น But I want to tell you, leadership is not about management. แต่อาจารย์อยากจะบอกกับทุกๆ คนว่าการเป็นผู้นำไม่ใช่แค่การบริหารจัดการ God may put you in a position พระเจ้าอาจจะให้คุณอยู่ในตำแหน่งหนึ่ง where you can manage well, ในที่ที่คุณสามารถจัดการทุกอย่างได้เรียบร้อย but you're a leader only when you influence. แต่ในที่นั้นคุณจะเป็น Now ผู้ take นำ the ก็ต่อเมื่อคุณส่งอิท case, ธิพ take ล the case of Daniel. ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของดาเนีย Now ล Daniel, was he a good manager or was he a good leader? ดาเนียลเป็นผู้นำที่ดีหรือเป็นผู้จัดการที่ดีคะผู้นำที่ดีหรือผู้จัดการที่ดีดาเนียล What do you think? leaders managers Surprising, isn't it? Is he a manager or a leader? สรุปว่าดาเนียลเป็นผู้นำหรือว่า Now ผู้จัดการกันแน่ Daniel was a good manager ดาเนียลเป็นผู้จัดการเรื่องต่างๆได้ดีมาก because the way he did things, he was perfect.
He managed the king's the particular work which was given to him. ก็ไม่ว่าจะได้รับอะไรมอบหมายมาเนี่ยดาเนียลจะจัดการทุกอย่างแบบว่าสมบูรณ์แบบเลยไม่มีทิฏฐิเลย But there were times when he led. แต่ว่าแม้แต่เป็นผู้จัดการอยู่ก็ตามมันมีช่วงเวลาที่เขาเป็นผู้นำ He influenced Nebuchadnezzar. เขาส่งอิทธิพลต่อกษัตริย์เนบูคัดเนซัร He influenced the other kings. เขาส่งอิทธิพลต่อกษัตริย์อื่นๆด้วย Because Daniel was a manager by position, เพราะว่าดาเนียลโดยตำแหน่งแล้วเป็นผู้จัดการ but he influenced people using that position. แล้วก็ใช้ตำแหน่งนั่นแหละไปส่งอิทธิพลกับคนอื่น Now Nehemiah was a manager เนฮามีก็เป็นผู้จัดการ because he was under a king. เพราะว่าเขาอยู่ภายใต้กษัตริย์ Now the king was a positional leader. โดยตำแหน่งแล้วเนี่ยกษัตริย์คือผู้นำโดยตำแหน่ง And Nehemiah's job was to be the manager of the food department. แล้วก็หน้าที่ของเนฮามีก็คือเป็นผู้จัดการในส่วนของอาหาร He did a good job. ทำงานดีมาก He made sure that good food was given for the king, แล้วก็มั่นใจว่าโต๊ะเสวยนี่อาหารเลิศรสทั้งนั้น but he influenced the king. แต่เขาก็ส่งอิทธิพลกับกษัตริย์ด้วยเช่น So กัน can you be in a not leadership position and can you manage? Can you influence? เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ใช่ผู้นำโดยตำแหน่ง What do you เรา think? ส่งอิทธิพลได้ไหม ได้ไหม Yes we can Can you give me see example where you may not have a position of leadership, but you can influence? ในขอตัวอย่างหน่อยค่ะ ในตัวอย่างที่เราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งผู้นำแต่เราส่งอิทธิพลให้คนอื่นได้ ตัวอย่างที่เราไม่ใช่ผู้นำโดยตำแหน่ง แต่ส่งอิทธิพลให้คนอื่นได้ ขอตัวอย่างหน่อยจ้ะตัวอย่างที่ตัวอย่างรู้สึกเบาขึ้นเรื่อยๆ ขอดังนิดนึง has a life to that can model to others Okay, I'm talking about influencing. You can, to influence, you need to be a